แต่นี่พวกคุณกลับมาเรียกร้องหาหลักฐานอะไรกันผมจะบอกให้คุณเลยถ้าพ่อผมไม่เขียนพินัยกรรมให้ผมมาดูแลธุรกิจทุกอย่างที่พ่อผมลงทุนเกษียณเลี้ยงเตียงคุณแล้วก็ผมไม่เสียเวลายกเลิกทัวร์รอบโลกแล้วมาเมืองไทยหรอกผมไม่อยากเสียเวลาพวกคุณให้ใครก็ได้จับห้องพักที่หรูที่สุดในโรงแรมนี้แล้วพวกคุณไปดูเสร็จแล้วเนี่ยช่วยเอารายงานการประชุมย้อนหลัง3 ปีไปให้ผมที่ห้อง